ลำให้สนุกนะครับวันนี้ใครจะถ่ายรูปกับท่านนายอำเภอท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจะเป็นวงหรือจะเป็นแถวยังไงเอาท่านนายกเชิญครับปู่ย่าตายายมาเลยครับเข้ามาครับพี่น้องชาวบ้านหนองบัวบ้านแฮดได้เชิญทุกท่านนะครับให้เกียรตินำโดยท่านนิมิตรประทับใจในอำเภอผู้ที่สองท่านนายกนวลปรางผู้ที่สองท่านกำนันสังวานนำพายท่านรองนายกสมบูรณ์บุญเพชรนะครับท่านกอบแก้วสมบูรณ์เล่นวัดท่านอำเภอผู้ที่สองนะครับท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านในตำบลวัดเป้าครับนะครับเป็นการรำเพื่อสุขภาพด้วยนะครับอ้อมหน่อยเอาเข้าแถวมาจะสวยๆเป็นคู่หญิงชายคู่กันก็ได้ชายคู่ชายหญิงคู่ชายก็ได้ครับมาครับมาพ่อมาลำเป็นแถวเลยวงใหญ่เท่าไหร่ยิ่งสวยครับเชิญครับนะครับหลายปีนะครับไม่มีท่านนายอำเภอนะครับมาร่วมรางวัลวันนี้เป็นเกียรติมากนะครับเรียกว่าเป็นช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวตำบลบ้านเป้าครับท่านนายกนวลปรางลำสวยมากท่านนายอำเภอก็ไม่ยอมแพ้นะครับท่านเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาแต่ท่านก็สามารถรำวงได้นะครับปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่ป้าน้าอาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับมาลำได้ครับเพราะต้องอายดอกกินเรายังว่าอายเลยมาลำน้ำกันมาผู้ใดบ่ลำมือดีบ่อยฟังลำน้ำเลี้ยคอยจะท้ายรู้ไว้มาลำฟรีครับไม่มีสตางค์นะครับลำฟรีไม่ได้จ่ายสตางค์ให้เกียรติโดยท่านนิมิตรปัตตภเจริญในอำเภอผู้ที่สองครับเชิญครับขันบ่กล้ามาฟ้อนอยู่หนาฟอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้ครับฟอนเด้อผู้ใดมาฟอนสีสาวให้เป็นหนอนเด้อคนละคนว่าคอยจีฟอนได้เบิร์ดไปแล้ว3 ขวดพนะว่าลองเสียงดีตอน5 ทุ่มตอนเมาแล้วก็ต้องกินเหล้าก็ฟอนได้ครับมาฟอนบริเสียภาษีฟอนบริจ่ายค่าบัตรเชิญครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องไทยสารวันนี้เป็นวันแห่งครอบครัววันนี้เป็นวันสงกรานต์วันที่2วันดาวนะครับด้วยกิจกรรมดีๆงานนมัสการปีทองหลวงพ่อสายฝนนะครับก็สนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ร้องพี่เลยครับวันนี้สุขีลื่นลมเต่งป้าแล้วมาตกใจสนุกลื่นลมนะจำเรื่องไม่ได้อาจารย์ดนตรีได้ไหมเขาช่วยเราขอบพระคุณอาจารย์ดนตรีนะครับจากหมอลำซิ่งขอบคุณท่านนิมิตรปัทมเจริญในอำเภอฤสงท่านกำนันสังวรอำพินแล้วก็ท่านนายกนวลปรางพร้อมด้วยพี่น้องชาวตำบลเป้าทุกคนนะครับต่อไปก็จะได้ชมการแสดงนะครับเรียกว่าครบเครื่องของวงดนตรีที่จะแสดงนี้นะครับชื่อว่าวงอะไรนะครับอาจารย์ดนตรีชื่อวงอะไรนะครับเดี๋ยวทางคณะหมอลำก็จะแจ้งครั้งหนึ่งขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขในงานปิดทองหลวงพ่อสายฝนขอเชิญฟังการแสดงจากวงดนตรีที่จะโชว์ต่อไปนี้ขอเชิญครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับท่านพิธีกรนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านในอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ
นี้ครับทีมงานบ่าวเวลาเสียงทองครับท่านกัตยาเสียงทองของที่จะทำการแสดงแล้วนะครับแท็กซี่นั้นมหาสารคามครับวันนี้ปรบมือต้อนรับน้องนางขันเชิญเลยครับ
ดังๆให้กับทีมงานนะครับช่วงแรกนะครับเดี๋ยวสิอาจารย์ก๊อฟแอลหวานนะครับหมอแค้นนะครับประจำทีมงานนะครับได้โชว์ไล่แค้นนะครับม้วนๆนะครับฝากตอนนะครับผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮานะครับ ยาวจักหน้อยเนาะครับเนาะรอเวลาเด้อครับเด้ยกแรกแหกมันบ่ต้องไปเร็วเนาะนะครับให้คุณแม่ได้ฟังหมอลำนะครับคันดีฟ้อนใส่กาฟ้อนใส่ขาสีย้อนกับย้อนใส่นะครับรอบสุดท้ายนะครับคอยเอาใส่ให้ไว้รุ่นเนาะนะครับรอบนี้เอาใจผู้เฒ่าจังคุณพี่ซะก่อนนะครับ ว่าพี่จังสี่ได้ไหมพี่คอยใจไว้รุ่นกันไหมมันโยนนะครับอาจารย์ผู้ได้ลุกขึ้นฟ้อนมือนี่เอางวดต่อมานี่ให้ถือ3 โตเต็งๆไปเลยผู้ได้ให้ติบหมอลำทั้งให้ติบทั้งฟ้อนงวดต่อมาให้ถือรางวัลแจ็คพอตรางวัลที่ 1เด้อก่อนจะกล่าวเดินนานเดินไปเดินไปเราก็ระวังแต่ถึงเวทีแล้วสถานรับรองเมฆคนมองน้ำคนมาหลายคนแต่เกินเสียงบ่มึงเบิ่นกันสนาสองบองโง่การแต่งตัวนั้นกะโก้พอสวยมากย้ำตาเตือนตำกันเวลาขยกหมอลำซิ่งผู้สัตว์หน้าวิ่งหน้ามาขาดโคสัตว์หน้าวิ่งหน้ามาขาดโคว่าสิให้ต่อสู้ละกันละแท้แน่นอนอดใจน้อยย่าฮอนคนกลัวคนตาขอเวลาเดี๋ยวครับเขาตั้งแล้วกำลังเป็นหนึ่งกระเด้งฝันสั่นต่อบ้างเป็นเรื่องแรกก่อนสั่นต่อตกนี่นอจังพ่อบ่ลำขาเก่งการยังละบ่โลชาวบ้านผู้ใดอยู่ทางใดลำไปมันบอกเดียวมันนำสอโอ้ฟังลำนั่นละแม่นทางใดถ้าไต่ผู้สนใจบ้านโยกันมาบอกก็มาหกกับบ้านโยกานน้ำเมื่อนี้กะยากินก็บ่มีเพลงฮอดยก2สามารถมักอย่างพอได้มักเพลงอย่างเดินละแม่นจัดให้จัดแต่ตามใจเราพอสั่งมักก่อนอย่างเดินละแม่นสั่งได้จัดให้บอกเห็นมักเล่มักเล่นเขาไม่มีเบิดเห็นนั่นเดินตามใจพระฟังบอกมาทั้งใต้มีพัดบังเด
ซิ่งมาเลซิ่งก็เป็นเพลงบางบอมาเลซิ่งเป็นเพลงบางบอพวกยี่ล้อกระโดดละล่างสิ่งยาก่อนซุ่มมาฟอนเป็นใส่เสียงกองซุ่มมาฟอนเป็นใส่เสียงเพลงอันดนตรีมันเล่งลกมาเด้อท่านมอตามตรงเก่งยันมาเด้อฝันใส่มักแบบสิ่งเด้อละแม่นแม่เป็นแบบกินกระเจินลิ่นต่อไปเนื้อสีได้มาเสพมากันติดตากันเลือกเอาวันนี้ที่สุดรวมนำสิ่งให้หมดยกไม่เลือกเอาไหมถ้าได้นำสิ่งเกียรติดีส้มเมื่อนี่เจ้าภาพตาคมคนมาส้มล้วนจะมีความรู้โอ้ทรงซ้ำฟังลำโหลเลือกมอไม่เสียงดาปล่อยตาบอกเสียส้มมาฟ้อนติดใส่เสียงเพลงโอ้ยส่งไล่เนี่ยมาธรรมดาด้วยเนี่ยซุ่มมาฟ้อนเต็มใส่เสียงกองรีบมาจองไม่กะยารอนั่นซาหอลำมาได้ละมันถึงงานไปเตรียมโตตั้งท่ามาถึงงานไปเตรียมโตตั้งท่าในเวลาแล้วลองเพลงเตยทดลองลงไล่เตยครับอาจารย์15เป็นเตยชมเมืองมหาสารคามสำนักงานไพบูลย์เสียงทองนะครับนาตลาดตัวลงอำเภอเมืองมหาสารคามเป็นมหาเวนะครับสิไปจ้างหมอลำนะครับเบาตาหน้าเสียงทองน้องแคทกันตะย่ามาเสียบซองฉลองงานเช่นไปกินน้ำกินน้ำผลแน่นะฮะพุทธมณฑลอีสานพุทธมณฑลอีสานนี่เกิดถึงฐานอารยธรรมเห็ดเมืองสร้างอามเห็ดผ้าไม่ล้ำเลิกส่วนรวมน้ำใจเลิกไปตะกาศิลาเมืองการศึกษามหาสารคามมหาสารคามบ่ขอเมืองนี้พระพูนบ่ขอเมืองนี้พระพูนอุดมสมบูรณ์ด้วยความดีงามเบิกฟ้าเมืองสารคามเบิกฟ้าเมืองสารคามขึ้นสำรับเดือนสามของตกตัวปีเป็นปากเป็นเสือมาชานานามัสการต้องจับประดาหน้าโดนเดือน3เดือนพอเมื่อวันเพ็ญเดือน3เดือนพอมันมาคะโบชาต้องพ่อพบกันแท้เป็นสุพีจำปาสีนครนบนอำเภอนาโรนมอท่องเที่ยวกุสันตรัสเดินไปท่องเที่ยวสวยงามแท้เป็นอีลี